มีเนื้อที่ประมาณ 135,737 ไร่ในปีพุทธศักราช 2513 ป่าไม้จังหวัดชัยภูมิได้พิจารณาเห็นว่าน้ำตกตาดโตนซึ่งอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยลานหินกว้างและมีน้ำไหลตลอดทั้งปีเหมาะสมที่จะจัดเป็นวนอุทยานขึ้นจึงได้เสนอให้กรมป่าไม้พิจารณาดำเนินการซึ่งกรมป่าไม้ก็มีมติเห็นชอบตามที่จังหวัดได้เสนอให้จัดตั้งวนอุทยานน้ำตกตาดโตนขึ้น